ใครๆก็เข้าครัวสวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำไอศครีมตัวหนึ่งค่ะให้น้องๆเลยค่ะแล้วก็ให้รุ่นผู้ใหญ่ละกันค่ะระลึกความหลังกันนะคะ ที่แบบตอนเด็กๆมีรถเขียวๆมาที่โรงเรียนนะคะเราจะดีใจกันมากเลยค่ะนั่นก็คือไอศครีมไมโลค่ะไอศครีมสูตรนี้นะคะก็จะใช้เป็นตัวไมโลผงๆเนี่ยแหละแล้วก็จะแอบเพิ่มสัมผัสนิดหน่อยค่ะโดยการใส่ช็อกโกแลตไมโลเป็นมิกอินนะคะก็เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับส่วนผสมของไอศครีมไมโลนะคะก็จะมีไมโลค่ะครีมแล้วก็นมสดค่ะช็อกโกแลตไมโลหั่นหยาบค่ะไข่ไก่อันนี้เป็นไข่ไก่พาสเจอไรซ์นะคะน้ำตาลทรายค่ะกลูโคสเกลือแล้วก็วานิลาเอ็กซ์แทรคค่ะส่วนผสมครบแล้วไปลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะก็เริ่มต้นนะคะเราจะเอานมนะคะมาตั้งไฟอุ่นเดี๋ยวอุ่นให้นมเริ่มอุ่นๆนิดนึงนะคะเราจะเอานมตัวนี้มาใส่ไข่กันค่ะระหว่างที่เรารอนมอุ่นเดี๋ยวเรามาตีไข่รอดีกว่าค่ะก็ใส่ไข่นะคะเปลี่ยนมาใส่ถ้วยนี้หน่อยจะได้คนได้ค่ะเราจะคนให้ไข่มันละเอียดเลยนะคะอันนี้จะเป็นขั้นตอนการทำไอศครีมแบบต้มไข่นะคะหรือว่าคือเราต้องการทำให้เหมือนเป็นการใช้เครื่องพาสเจอไรเซอร์ค่ะแต่ใช้การต้มแทนค่ะก็เป็นการฆ่าเชื้อไข่นะคะก็จริงๆมันมีวิธีทำขั้นตอนการทำไอศครีมแบบว่าไม่ใช้ต้มก็เหมือนให้เปลี่ยนเป็นไข่พาสเจอไรเซอร์นะแล้วก็ถ้าดูสูตรแบบไม่ต้มลองไปดูสูตรพวกไอศครีมพายเลมอนก็ได้อย่างนี้ก็ได้ค่ะแบบนี้พอเราคนไข่ละเอียดดีแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวเรารอนมเนี้ยให้มันอุ่นนิดนึงค่ะเราจะเทนมกลับมาในนี้นิดนึงแล้วให้มันคนให้มันไข่เนี่ยมันเปลี่ยนอุณหภูมิหน่อยเพราะว่าถ้าเราเอาไข่ธรรมดาไปเทลงนมอุ่นๆโดยตรงเนี่ยไข่มันจะสุกเป็นเม็ดๆใช้ไม่ได้นะคะต้องให้มันเปลี่ยนอุณหภูมิให้มันค่อยๆอุ่นขึ้นมาก่อนเดี๋ยวรอนมอุ่นสักครู่นะคะก็จะเห็นว่ามีควันเริ่มออกแล้วนะคะนมเราเริ่มอุ่นๆละเราจะเอาเจ้านมอุ่นตัวนี้ค่ะมาค่อยๆเทลงไข่เป็นสายนะคะอย่าพรวดเดียวนะคะเดี๋ยวไข่เราสุกกลัวมากเลยคือถ้าไข่สุกเนี่ยมันเป็นก้อนๆไข่มันจะช่วยในการจับตัวของนมเราค่ะคือส่วนผสมนมมันมีทั้งไขมันทั้งน้ำเวลาทำเป็นไอศครีมบางทีมันเซ็ตตัวไม่ดีค่ะเพราะว่าปกติน้ำกับไขมันแยกจากกันแล้วถ้าไข่มันจับตัวเป็นก้อนก็คือมันไม่ทำงานในการประสานส่วนผสมละก็จะใช้ไม่ได้แล้วไอศครีมเราก็จะมีอะไรเป็นเม็ดด้วยไม่อร่อยเดี๋ยวเราเทมาอย่างเงี้ยค่ะเพื่อปรับอุณหภูมิไข่นิดนึงแล้วค่อยเอาส่วนผสมไข่เทกลับมาในหม้อนะคะเนี่ยค่ะพอส่วนผสมไข่มันเริ่มโอเคเหลวดีละก็เทกลับมาในหม้อได้เลยพอใส่ไข่เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวก็ใส่พวกส่วนผสมอื่นต่อได้เลยค่ะก็มีน้ำตาลทรายกลูโคสค่ะแล้วก็เกลือใส่นิดเดียวพอนะคะแป๊บนึงก่อนเสร็จแล้วก็ไมโลค่ะนี่ใส่เยอะมากเลยนะคะเพื่อความเข้มข้นค่ะหลังจากนี้ใช้ไฟกลางๆค่อนไปทางอ่อนพอนะคะเพราะว่าถ้าส่วนผสมมันสุกไข่มันจะสุกไปด้วยค่ะแล้วมันก็อย่างที่บอกแหละพอไข่สุกมันก็จะจับตัวเป็นก้อนไอศครีมเราก็จะไม่เนียนค่ะอันนี้นะคะถ้าบ้านใครมีที่วัดอุณหภูมิค่ะเราจะต้มไปจนถึงอุณหภูมิประมาณ82องศานะคะจะเป็นอุณหภูมิที่ทางวิทยาศาสตร์ค่ะว่ากันว่ามันฆ่าเชื้อโรคไข่ละเป็นอุณหภูมิที่ใช้ได้นะคะอยู่ที่อุณหภูมินั้นประมาณ30วินาทีถ้าบ้านใครไม่มีที่วัดอุณหภูมิก็
ใช้สังเกตเอาจากใช้ไม้พายคนก็ได้ค่ะแล้วส่วนผสมมันเริ่มหนืดๆติดไม้พายอย่างนั้นก็พอใช้ได้อย่างเราทำเป็นโฮมเมดอะค่ะอย่างบางคนกินไข่ดิบได้อยู่แล้วก็ไม่มีปัญหามากแต่ว่าหรือว่าใครเลือกไข่พาสเจอร์ไลซ์อย่างที่เราบอกอะค่ะมันก็ช่วยอีกระดับหนึ่งนะคะทำให้เราไม่กังวลมากในการกินไข่ดิบเดี๋ยวเราจะคนจนมันส่วนผสมเริ่มหนืดขึ้นนะคะอย่างที่โอบอกเดี๋ยวใช้ไม้พายคอยคนนิดนึงพอส่วนผสมเริ่มหนืดขึ้นสังเกตจากไม้พายเอานะคะก็นับว่าใช้ได้ละแล้วก็การใช้ไม้พายคนเนี่ยมีส่วนดีด้วยอย่างตะกร้อค่ะมีส่วนโค้งตรงนี้ทำให้มันคนไม่ถึงด้านข้างค่ะตรงมุมหม้อส่วนผสมมักจะไหม้ติดข้างๆหม้อนะคะอันนี้ต้องระวังเลยถ้าเราใช้ไม้พายคนเราจะคนแบบเข้ามุมได้ดีแล้วก็ขูดได้ทั่วนะคะก็เดี๋ยวคนจนรู้สึกว่าใช้ได้เดี๋ยวมาดูกันค่ะค่ะก็ส่วนผสมเริ่มหนืดขึ้นแล้วนะคะเดี๋ยวเอาขึ้นให้ดูเนี่ยค่ะส่วนผสมจะเห็นเลยว่ามันมีน้ำหนักเทแล้วดังตุ๊กๆอย่างเงี้ยค่ะเริ่มหนืดขึ้นละให้เราพอแล้วนะคะแล้วก็ปิดเตาได้เลยเดี๋ยวเอาส่วนผสมนี้ค่ะไปผสมรวมกับครีมกันนะคะมาขั้นตอนถัดมาเรามาใส่ครีมลงภาชนะกันค่ะใส่ครีมแล้วก็ใส่วานิลลาเอ็กซ์แทรคนะคะเสร็จแล้วเอากระชอนค่ะเอามาใช้กรองส่วนผสมที่เราอุ่นเมื่อกี้นะคะก็คือว่าส่วนผสมเราอะค่ะถึงแม้ว่าเราจะคนระวังแค่ไหนอะค่ะว่าให้มันป้องกันไม่ให้มันจับตัวเป็นก้อนอะยังไงเวลาทำเสร็จอะกรองสักทีนึงก็ดีค่ะเพื่อเช็คดูอีกทีนึงแบบเป็นก้อนก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยเช็คดูละโอเคค่ะนี่มีเล็กน้อยเห็นไหมคะเป็นเม็ดบางทีเรามองไม่เห็นเสร็จแล้วก็คนส่วนผสมเข้ากันค่ะอันนี้ไม่ต้องกังวลแบบทำพวกเค้กนะคะว่าแบบต้องคนด้านไหนตะล่อมยังไงอะไรเงี้ยคนพอแรงๆได้นะคะไม่มีผลมากพอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราเอาส่วนผสมตัวนี้ไปใส่ภาชนะค่ะแล้วเดี๋ยวเราเอาส่วนผสมตัวนี้ค่ะไปเข้าช่องแช่แข็งกันนะคะแล้วก็ทำตัวเองเป็นเครื่องทำไอศครีมค่ะเอาเข้าช่องแช่แข็งประมาณสัก30 นาทีชั่วโมงหนึ่งออกมาคนนาทีหนึ่งนะคะคนให้ทั่วๆทางด้านข้างตรงกลางให้มันกระจายทั่วเลยนะคะแล้วก็เอาเข้าช่องแช่แข็งใหม่อีก30 นาทีออกมาคนใหม่นะคะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมเริ่มจะเซตตัวนะคะส่วนผสมนี้ของสูตรนี้ของเรามันมีมิกอินด้วยเดี๋ยวเราจะทำจนมันเซตตัวประมาณพวกซอฟต์เสิร์ฟอะค่ะแล้วเอาออกมาใส่มิกอินกันนะคะก็เดี๋ยวเอาไปทำให้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเป็นยังไงค่ะเดี๋ยวมาดูเนื้อไอศครีมกันเลยดีกว่าค่ะก็นี้ผ่านไปประมาณ5 ชั่วโมงนะคะจะเห็นเลยว่าเนื้อไอศครีมเราเริ่มจะจับตัวได้นะคะหนืดแต่ว่ามันยังไม่ได้แข็งแบบจะสกู๊ปแล้วเป็นลูกดีนะคะก็ในขั้นตอนนี้ค่ะที่เราจะมาใส่มิกอินกันนะคะมิกอินตัวนี้เป็นช็อกโกแลตไมโลค่ะแบบหยาบก็เราใส่ไปได้หมดเลยนะคะแล้วก็คลุกให้ทั่วค่ะให้มันกระจายทั่วใครชอบเยอะกว่านี้ก็ใส่เยอะกว่านี้หน่อยก็ได้นะคะอันนี้ไม่มีผลอะไรพอเราคลุกทั่วแล้วค่ะก็เอากลับไปเข้าช่องแช่แข็งเหมือนเดิมนะคะในหลังจากนี้ไม่จำเป็นต้องคนมากแล้วค่ะเพราะว่ามันเริ่มใกล้จะแข็งตัวละก็ทิ้งไปอีกสักประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงค่ะให้มันแข็งตัวดีก็น่าจะใช้ได้แล้วค่ะแล้วเดี๋ยวเอาไปเข้าช่องแช่แข็งให้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเสร็จแล้วเป็นยังไงมาดูไอศครีมไมโลของเราค่ะเริ่มจะแข็งตัวแล้วนี่ตักเป็นลูกได้แล้วนะคะก็เดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยกันดีกว่านี่ถ้ามีถ้วยเขียวๆก็จะตักเสิร์ฟถ้วยเขียวๆให้นะคะได้พอดีมีน้องที่สตูคนหนึ่งไม่เคยกินนมไมโลน่าสงสารมากเลยค่ะ เดี๋ยวตักสัก2 ลูกเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับอัตราส่วนและวิธีทำนะคะสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ
happyfoodtravel.tv นะคะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ